วัสดีค่ะวันนี้อยู่กับคุณครูเบบี้สวิมมิ่งนะคะสาขาเพชรเกษมบางแคค่ะวันนี้คุณครูจะให้ความรู้เกี่ยวกับการเตะขาที่ถูกวิธีนะคะเดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกันเลยแบบที่1เด็กๆจะเตะขาเก่งมากเกินไปทำให้เตะขาอยู่กับที่และเคลื่อนที่ไปได้ช้าและทำให้เด็กๆเหนื่อยง่ายมากขึ้นค่ะแบบที่2เด็กๆจะเตะขาแบบงอขาหรือปั่นจักรยานการเตะขาในลักษณะนี้จะทำให้เด็กๆตัวงอและตัวหล่นลงไปข้างล่างนะคะแบบสุดท้ายเป็นการเตะขาที่ถูกต้องเด็กๆจะต้องเหยียดขาให้ตรงแต่ไม่เกร็งนะคะปล่อยตัวสบายๆปลายเท้างุ้มชี้ตรงไปด้านหลังเตะขาสลับขึ้นลงด้วยความเร็วที่สม่ำเสมอและไม่พับขามากเกินไปนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอที่เพิ่งชมไปเมื่อสักครู่นี้เด็กๆอย่าลืมเอาไปปรับใช้กันที่บ้านนะคะแล้วพบกันใหม่ที่ Baby Swimming สาขาบางแคค่ะ